วัสดีค่ะเรามาต่อที่ EP ที่3เลยนะคะ หลังจากที่เราได้ถักงานออกมา3ช่วงดอกเต็มเราจะนับแต่ดอกเต็มนะคะ เราจบแถวไว้ตรงจุดเริ่มต้นของเราสีเขียวนี่ค่ะ จบตรงมุมนะคะ ตรงนี้ได้ฐานดอกที่ว่าได้F12 หลักฐานดอกตรงนี้นะคะ บนนี้ก็จะเหลือ1หลัก ถักให้ได้ลักษณะนี้ก่อนนะคะ ต่อไปเราจะทำการเชื่อมแขน เชื่อมวงแขนค่ะ เราต้องการ38 ถึง 40 วัดจากมุมนี้ถึงมุมนี้อันนี้ได้แค่16ใช่ไหมคะ แต่เราต้องการประมาณ38 ถึง 40 ฉะนั้นเราต้องการเพิ่ม2ดอกใต้วงแขน เราจะวัดจากช่วงนี้ถึงช่วงนี้นะคะ ยอดนี้ถึงยอดนี้4นิ้ว เราจะเพิ่มงานเป็นห่วงนะคะ เราจะนับกะเอานะคะ1ช่อง2ช่อง3ช่อง4ช่อง5ช่อง6ช่อง7ช่อง8ช่องเราจะเพิ่ม8ช่องนะคะตรงนี้ถ้าใครต้องการเพิ่มดอกเดียวก็4ช่องค่ะแต่ถ้าใครไม่ต้องการเพิ่มก็จับมุมชนมุมนะคะแต่แขนก็จะเล็กแต่เราแนะนำให้ว่ามีดอกใต้แขนนะคะเวลาใส่มันจะได้ไม่ลั้งให้เราเลื่อนเข็มเข้าไปในมุมก่อนค่ะดึงผ่านเราจะขึ้นงานด้วยโซ่3แล้วก็ถัก F ลงไปนี่คือห่วงที่1ค่ะห่วงที่2โซ่3ถักเหมือนตอนขึ้นคอเลยนะคะถักไป8ห่วงค่ะถ้าใครต้องการดอกเดียวก็4ห่วงนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8เราได้ครบ8ห่วงรูดงานมาค่ะถึงมุมนี้นะปักเข้าไปที่มุมดึงผ่านล็อก1ครั้งค่ะเราก็จะได้2ดอกเพิ่มขึ้นตรงนี้วงแขนของเราก็จะเพิ่มขึ้นนะคะอันนี้เพื่อนๆปรับลดได้แล้วก็มีหลากหลายวิธีที่เพิ่มใต้วงแขนบางคนก็เพิ่มจุดแตกต่างกันนิดนึงนะคะแล้วแต่ความลงตัวของชิ้นงานของเพื่อนๆค่ะดึงไหมออกมาตัดค่ะเราจะผูกฝั่งนี้ไว้ก่อนนะคะผูกเย็บเก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะเก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะเสร็จแล้วเราก็เลื่อนมาฝั่งนี้วงแขนฝั่งนี้ค่ะเราก็เริ่มไปที่มุมแล้วก็วิธีถักก็เหมือนกันนะคะมัดไหมเป็นเงื่อนตายก็ได้นะคะแต่เราจะดึงไหมขึ้นมาด้วยฝั่งนี้ก็ขึ้นโซ่3ดึงหางไหมมาด้วยค่ะแล้วก็ทำห่วง8ห่วงเหมือนฝั่งนู้นเลยใครจะถักเป็นโซ่ก็ได้นะคะแล้วแต่งานถักไม่มีอะไรตายตัวเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8ได้ครบ8ห่วงก็ลูดงานมาถึงมุมฝั่งนี้ปักเข้าไปในมุมดึงผ่านแถวต่อไปเราจะเริ่มถักงานลงตัวเสื้อแล้วนะคะเราจะขึ้นงานตรงนี้เลยเราก็ติดมาร์กไว้เลื่อนมาร์กขึ้นมาค่ะนี่คือจุดที่เราจะเริ่มงานจบงานตรงนี้นะคะตัวเสื้อเราจะใช้ F ทั้งตัวเลยนะคะเราจะขึ้นงานด้วยโซ่3เสร็จแล้วให้ปักเข็มลงไปที่เดิมดึงขึ้นมาค่ะปลด2ค้างไว้
เสร็จแล้วให้พันเข็มข้ามไปในโซ่3ตรงนี้เลยดึงขึ้นมาปลด2หลักเหลือ3ห่วงรวบหมดตรงนี้คือเราจะจุดรวบแบบนี้นะคะแล้วก็ F ลงไปที่เดิม1หลักทีนี้ก็ถัก F ลงในทุกหลักของแถวที่แล้วเราจะใช้ F ทั้งตัวเลยนะคะความยาวนี่ให้เพื่อนๆถักตามต้องการได้เลยแต่ถ้าใครไม่ชอบลายนี้จะถักเป็นลายดอกนี่ทั้งตัวเลยก็ได้นะคะหรือจะผสมลายอื่นๆก็ได้ไม่ว่ากันเนาะงานโครเชต์ไม่มีอะไรตายตัวนะคะผสมผสานกันไปค่ะแล้วแต่ความชอบเราถัก F ลงในทุกหลักเสร็จแล้วในช่องโซ่3นะคะเราจะถัก F ลงไป1หลักพอหลักที่2ดึงขึ้นมาปลด2ค้างไว้ค่ะแล้วก็ข้ามมาพันเข็มลงอีกฝั่งหนึ่งค่ะปลด2รวบตรงจุดหัวแหลมๆนี่นะคะเราจะถักรวบเหมือนกับตรงจุดเริ่มตรงนี้นะคะแล้วก็ปักลงไปที่เดิมอีก1ครั้งมันจะเหมือนมี F 2หลักค่ะเพียงแค่จุดนี้มันจะเชื่อมเข้าหากันเพื่อที่เราจะรวบหลักตรงนี้นะคะไม่ให้มันบานไม่ให้มันย้วยนั่นเองค่ะแล้วก็เริ่มถัก F ลงในทุกหลักเราจะถักตรงจุดรวบตรงนี้ให้ดูอีก1ครั้งนะคะดึงขึ้นมายาวๆให้เท่ากันแล้วค่อยปลดค่ะงานเราจะได้เสมอกันนะฝีเข็มนี่เราก็ไม่ใช่มืออาชีพหรือเก่งกาจอะไรนะคะเพียงแค่ว่าเราทำแล้วรู้สึกว่ามันดีมันใช้ได้ก็เลยจะเอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะพอมาถึงจุดนี้เราก็จะทำให้ดูอีก1ครั้งเหมือนเดิมค่ะ F ลงไป1หลักก่อนพอหลักที่2ปลด2ห่วงค้างไว้แล้วก็พันเข็มข้ามมาฝั่งนี้เลยปลดรวบพร้อมกันแล้วก็ลงอีก1ครั้งนี่นะคะมันจะเป็นเหมือนหัวจั่วจุดรวบตรงนี้ค่ะงานเราจะได้ไม่บานย้วยนะคะแล้วก็เริ่มถักลงในทุกหลักยาวไปจนถึงจุดตรงนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดใต้แขนฝั่งนี้ค่ะเราถักจากจุดเริ่มต้นสีเขียวนะคะยาวมาจนถึงจุดใต้รักแร้เราจะถักลงไปในนี้1หลักก่อนเสร็จแล้วหลักที่2ถักลงไปปลด2ครั้งไว้ค่ะทีนี้ก็รวบเลยรวบเข็มแล้วปักลงในช่องนี้นะคะในช่องตรงมุมเนี่ยเหลือ3ห่วงรวบหมดแล้วก็ปักลงไปที่เดิมอีก1ครั้งนี่ค่ะมันก็จะเหมือนกันโซ่3ก็แทน F หลักนี้ค่ะแล้วก็มาจุดหลักรวบเห็นไหมคะต่อไปเราจะถักลงในห่วงค่ะ1 2 3เราจะถักลงในห่วงทุกช่องละ3หลักนะคะถักมาจนถึงห่วงสุดท้ายมาฝั่งนี้เราก็ถักเหมือนเดิมค่ะเพียงแค่ย้อนสอนไปฝั่งนู้นนั่นเองหลักที่1ปักลงไปในมุมหลักที่2ปลด2ห่วงค้างไว้ค่ะแล้วก็พันเข็มลงในโซ่3ตรงนี้เลยดึงขึ้นมาปลด2เหลือ3ห่วงรวบหมดแล้วก็ F อีก1ตัวลงไปที่เดิมนี่นะคะมันจะเป็นจุดรวบตรงนี้ทีนี้ก็ถักปกติ F ลงในทุกหลักถักไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ดูอีก1ข้างตรงนี้ค่ะเราถักยาวมาจนถึง
ใต้วงแขนอีกฝั่งเลยนะคะ หลักแรกปักลงไปในโซ่3หลักที่2ปลด2ค้างไว้ เสร็จแล้วก็พันเข็มลงในมุมตรงนี้เลย แล้วก็ปลด2แล้วก็รวบพร้อมกันเห็นไหมคะจุดนี้จะรวบแล้วก็F ลงไปที่เดิมอีก1หลักแล้วในห่วงก็ห่วงละ3หลักนะคะลงให้ครบทุกห่วงเลยถักมาจนถึงห่วงสุดท้าย F ลงไปเราจะจบแถวนะคะก็ไป C ดึงผ่านกับโซ่3นี่ดึงผ่านจบแถวค่ะแถวต่อไปก็ขึ้นตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ1 2 3แล้วก็ถัก F ลงบน F ทุกหลักเลยค่ะอันนี้เป็นจุดรวบเหลือจุดเดียวเห็นไหมคะจาก2หลักเหลือจุดเดียวนี่ค่ะงานเราก็จะไม่บานไม่ย้วยนะคะตรงช่วงตัวดึงขึ้นมาให้เสมอกันแล้วปลดปักเข็มยาวๆงานเราจะได้ฟูยืดหยุ่นใส่สบายด้วยนะคะดึงขึ้นมาปลดดึงขึ้นมาปลดถักแบบนี้นะคะวนรอบตัวเลยใต้รักแร้ก็ลงบน F ทุกหลักเลยนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดจบแถวเราถักมาจนสุดแถวการจบแถวก็เหมือนเดิมนะคะปักลงไปบนโซ่3ดึงผ่านจบแถวค่ะในแถวต่อไปจนได้ความยาวตามต้องการก็ขึ้นงานเหมือนเดิมด้วยโซ่3แล้วก็ถักเหมือนแถวที่2นะคะก็คือ F ลงทุกหลักเลยนี่ค่ะแต่ถ้าใครไม่ชอบลายทึบทั้งตัวนะคะคุณก็สามารถใส่ลูกเล่นอาจจะเป็นโซ่3เว้น1 2ปักลงบนหลักที่3โซ่3หรือโซ่2ก็ได้ค่ะปรับใช้งานเอานะคะแล้วก็ปักลงอย่างนี้ถักแบบนี้วนรอบตัวเสร็จแล้วแถวต่อไปค่อยมาใส่ไอตัว F แบบนี้ก็ได้มันก็จะช่วยให้ตัวเสื้อเป็นลายโป่งขึ้นนะคะแต่เราจะถัก F ทั้งตัวเลยค่ะนี่ค่ะเราไม่ถักให้ดูแล้วเนาะคงจะถักได้แล้วง่ายๆทีนี้เราจะมาวัดดูรอบอกของเราต้องการเสื้อตัวนี้อยู่ที่38 40นะคะครึ่งหนึ่งของ40ก็คือ20เนาะเราต้องการ19นิดๆค่ะเพราะว่าเราเวลาใส่มันจะได้เข้ารูปพอดีเลยนะคะก็19ไม่ถึงครึ่งดีค่ะแต่เวลาเราใส่นะคะงานมันก็จะยืดออกนี่ค่ะใส่ได้ถึง20นะคะนี่นะคะเสื้อตัวนี้หลักตรงนี้สามารถเพิ่มลดได้วงแขนก็เช่นกันค่ะปรับขนาดได้หรือใครต้องการเพิ่มลายดอกตรงนี้นะคะวันนี้มีคนถามมาในคอมเมนต์นะต้องการถักไซส์40บวก40พัดอย่างเงี้ยเพิ่มตรงนี้ได้นะคะไม่จำเป็นต้องขึ้นไอ้ตรง4ดอกเหมือนกันไม่จำเป็นต้อง72โซ่อย่าลืมว่า1ช่วงลายใช้5ห่วงคุณก็เพิ่มเอาคุณอาจจะปรับตรงนี้เป็น5ดอก6ดอกก็ได้แขนตรงนี้ขึ้นต้น2คุณก็สามารถเพิ่มตรงนี้เป็น3ดอกก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องเหมือนแบบปรับเอานะคะคอแคบคอกว้างต้องการแคบต้องการกว้างต้องการไซส์เล็กไซส์ใหญ่สามารถปรับได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าตอนเราได้ความยาวตามต้องการแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ